สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ประเทศลาวครับก็มาทำงานที่ประเทศลาวครับตอนนี้เราก็อยู่แถวมันเป็นคลองอะครับเป็นคลองแล้วก็มีน้ำไหลผ่านตรงนั้นนะครับก็จะมาหาของเหมือนเดิมครับตกเหล็กกับแม่เหล็กแรงสูงครับโอเคครับน้ำใสอะไม่น่ามีอะไรบ้างแถวนี้ เฮ้ยนี่โหลูกออสเต็มเลยครับพี่น้องเดี๋ยวย้ายไปตรงที่น้ำมันลึกๆหน่อยดีกว่าตรงนี้ท่าทางจะไม่เจออะไรนะลมหนาวนะครับตอนนี้อากาศเย็นๆแต่พอตอนกลางคืนครับอุณหภูมิมันจะลงไปถึงประมาณ13องศาเลยนะฮะบอกเลยหนาวอ่ะหนาวขี้หดอะครับลองแถวนี้ดีกว่าไอ้น่าอ๋ออะไรวะโอ้อะไรอะอืมเอาแล้วไงเอาแล้วไงมีแต่สาหร่ายน้ำจืดโอ้ย
อะไรวะน่ะเห็นปะครับข้างหน้าเนี่ยอะไรวะน่ะอะไรเนี่ยโอ้เชือกพันกันเลยครับลื่นลื่น
นี่ไงเดี๋ยวเราลองไปตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะโยนและเก็บถุงพลาสติกนั้นขึ้นมาครับคอยดูนะโอ้ยโอ้ยอืมโอ้ยนิดเดียวครับโอ้ยโอ้โหดูนี่ครับพี่น้องเป็นไงและนี่คือการทำความสะอาดนะครับเราจะเก็บมันขึ้นมาอ้าวรู้สึกว่ามันจะหลุดไปแล้วผักอะไรวะก็สวยโอ้ยได้แล้วครับจะเอาขึ้นมาได้หรือเปล่าคอยดูครับมันเอ้ยโอ้โหจมไปในน้ำแล้วครับพี่น้องแต่ดูเหมือนว่ามันจะติดมาด้วยครับนี่ไงเป็นการตกเหล็กไม่ได้ครับตกพลาสติกแทนเป็นไงอ่ะอืม
อ๋อวันนี้ท่าทางจะไม่เจออะไรเลยครับ ก็ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือแม่น้ำเขาสะอาดครับ ไม่มีคนแบบทิ้งพวกเศษขยะ พวกที่เป็นโลหะลงในแม่น้ำครับ ก็ดีนะฮะผมว่าแม่น้ำเขาสะอาดดีอ้าวจะเจอไหมนะวันนี้ว่าไม่น่าเจอแน่เลยวันนี้คงไม่เจอ